ร่างที่สู้ผอมจนเหลือเพียงโครงกระดูกร่วงหล่นกระแทกพื้นพร้อมลมหายใจที่ดับวูบนี่คือวินาทีแห่งความเป็นความตายเมื่อการทรมานตัวเองอย่างบ้าคลั่งกำลังจะพรากชีวิตมหาบุรุษไปตลอดกาลเสียงพิณปริศนาจากสวงสวรรค์จะสามารถมอบกุญแจดอกสำคัญเพื่อพลิกชะตากรรมของโลกได้หรือไม่ทำไมการตัดสินใจกินข้าวเพียงมื้อเดียวถึงทำให้ผู้ติดตามที่พักดีที่สุดต้องหันหลังให้มารับชมกันต่อกับเรื่องราวสมรภูมิทุกขกิริยาและการสลบเจียนตายณริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรามหาบุรุษได้อุทิศเวลาถึง6 ปีเต็มให้กับการบำเพ็ญทุกขกิริยาเมื่อยังไม่บรรลุธรรมเขาลดปริมาณอาหารลงเรื่อยๆจนเหลือเพียงกินเมล็ดถั่วและงาวันละ1 เมล็ดร่างกายที่เคยผุดผ่องดุจทองคำบัดนี้เหี่ยวแห้งจนซี่โครงปูดโปนโผล่พ้นผิวหนังอย่างน่าสะพรึงกลัวและในจุดที่ร่างกายถูกรีดเค้นจนทะลุขีดจำกัดสุดท้ายสติสัมปชัญญะของมหาบุรุษก็ขาดผึงลงร่างที่ไร้การควบคุมร่วงหล่นกระแทกพื้นดินฝุ่นตลบลมหายใจที่แผ่วเบาหยุดนิ่งไปในที่สุดเหล่านักบวชปัญจวัคคีย์ทั้ง5ที่คอยเฝ้าปรนนิบัติต่างรีบวิ่งถลาเข้ามาดูอาการด้วยความหวาดผวาข่าวการล้มลงของมหาบุรุษสร้างความโกลาหลจนเทวดาบนสวรรค์รีบนำข่าวร้ายไปแจ้งแก่พระเจ้าสุโธทนะแต่กษัตริย์ผู้เป็นบิดากลับตวาดปฏิเสธที่จะเชื่อเพราะมั่นใจว่าลูกชายจะไม่มีวันตายก่อนได้เป็นศาสดาโลกท่ามกลางความมืดมิดของสติที่ดับวูบจิตวิญญาณของสิทธัตถะล่องลอยอยู่บนเส้นได้ระหว่างความเป็นและความตายร่างกายของเขาเปรียบเสมือนตะเกียงที่น้ำมันแห้งขอดรอเพียงสายลมแผ่วเบาพัดมาเปลวไฟก็จะดับสูญท้าวสักกะเทวราชหรือพระอินทร์ผู้เป็นราชาแห่งทวยเทพได้ตระหนักถึงวิกฤตการณ์ที่จักรวาลกำลังจะสูญเสียแสงสว่างพระอินทร์จึงเนรมิตกายจำแรงลงมาประทับเบื้องหน้าจิตทิพย์พร้อมนำเครื่องดนตรีสวรรค์อย่างพิณ3 สายมาบรรเลงทรงเริ่มใช้นิ้วกรีดลงบนสายพิณเส้นแรกที่ถูกขึงไว้ตึงจนเกินไปทันทีที่ออกแรงดีดสายพิณก็ขาดสะบั้นลงจากนั้นทรงเปลี่ยนไปดีดสายเส้นที่2ที่ขึงไว้หย่อนจนเกินไปเสียงที่ออกมากลับบอดสนิทและไร้ความไพเราะสุดท้ายพระอินทร์กรีดปลายนิ้วลงบนสายพิณเส้นที่3ซึ่งถูกขึงไว้พอดีไม่ตึงและไม่หย่อนจนเกินไปเสียงดนตรีที่กังวานและไพเราะที่สุดดังกึกก้องไปทั่วโสตประสาทมันคือเสียงแห่งความสมดุลที่สมบูรณ์แบบเสียงพิณนั้นเปรียบเสมือนแสงสว่างแห่งปัญญาที่พุ่งทะลวงทำลายความมืดบอดในจิตใจของมหาบุรุษสิทธัตถะตระหนักได้ทันทีว่าการทรมานร่างกายอย่างบ้าคลั่งก็เหมือนสายพิณที่ตึงเกินไปรังแต่จะตายเปล่าจิตใจที่เข้มแข็งจำเป็นต้องอาศัยร่างกายที่สมบูรณ์เป็นพาหนะหากร่างกายตายลงสติปัญญาก็ย่อมดับสูญตามไปด้วยหนทางเดียวที่จะนำไปสู่ความหลุดพ้นคือเสียงพิณสายที่3อันเป็นตัวแทนของทางสายกลางร่างที่นอนแน่นนิ่งไปนานท่ามกลางความโศกเศร้าของปัญจวัคคีย์จู่ๆก็กระตุกเฮือกขึ้นมาพร้อมสูดลมหายใจเข้าปอดลึกสิทธัตถะลืมตาขึ้นมามองโลกด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปตลอดกาลเขาค้นพบมัชฌิวาปฏิปทาหรือทางสายกลางเขาตัดสินใจเด็ดขาดที่จะล้มเลิกการทำทุกวรกิริยาพยุงร่างที่อ่อนแรงเดินโซเซลงไปยังแม่น้ำเนรัญชรามหาบุรุษวักน้ำขึ้นมาดื่มชำระล้างคราบไคลและเริ่มกลับมารับเศษอาหารเพื่อฟื้นฟูเรี่ยวแรงให้กลับมาสมบูรณ์แต่ทว่าในสายตาของกลุ่มปัญจวัคคีย์ภาพการลุกขึ้นมากินอาหารคือการทรยศต่ออุดมการณ์อย่างรุนแรงที่สุดโกณฑัญญะจ้องมองสิทธัตถะด้วยความผิดหวังเพราะพวกเขาเชื่อฝังหัวว่าความเจ็บปวดเท่านั้นคือสะพานสู่การชำระกิเลสปัญจวัคคีย์พากันรุมต่อว่าและประณามสิทธัตถะว่าได้กลายเป็นพวกคลายความเพียรและหวนกลับไปหาความสบายเมื่อศรัทธาที่ก่อตัวมาถึง6 ปีพังทลายลงนักบวชทั้ง5จึงตัดสินใจเก็บอัฐบริขารหันหลังเดินจากไปอย่างไม่ใยดี
พวกเขามุ่งหน้าสู่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันทิ้งให้มหาบุรุษต้องยืนอยู่อย่างโดดเดี่ยวท่ามกลางป่ากว้างสิทธัตถะมองดูเงาหลังของสิทธิที่ภักดีเดินจากไปจนลับสายตาโดยไม่เอ่ยปากร้องเรียกหรือรั้งตัวไว้เขารู้ดีว่าพันธนาการทางสังคมได้จบลงแล้วและเขาจะต้องเป็นผู้ก้าวเดินเบิกทางบทขยี้กิเลสด้วยตัวเองเพียงลำพังเช้าตรู่ของวันเพ็ญเดือน 6บรรยากาศริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชราเต็มไปด้วยความเงียบสงบและร่มรื่นสิทธัตถะประทับนั่งสมาธิอยู่ใต้ร่มต้นไทรใหญ่ร่างกายเริ่มฟื้นฟูเรี่ยวแรงกลับมาบ้างแล้วจากการรับประทานอาหารในขณะเดียวกันหญิงสาวนามว่านางสุชาดาลูกสาวขหบดีผู้มั่งคั่งกำลังเดินประคองถาดทองคำล้ำค่ามาด้วยความเคารพภายในถาดบรรจุข้าวมัทุปายาตอาหารเลิศรสที่หุงต้มด้วยน้ำนมโคบริสุทธิ์และน้ำผึ้งอย่างพิถีพิถันที่สุดนางตั้งใจนำอาหารมื้อพิเศษนี้มาบวงสรวงรุกขเทวดาประจำต้นไทรเพื่อแก้บนที่ได้แต่งงานและมีลูกชายสมดั่งใจปรารถนาเมื่อนางเดินมาถึงและทอดสายตาไปเห็นสิทธัตถะที่ประทับนั่งอยู่อย่างสง่างามนางถึงกับเบิกตากว้างด้วยความปิติรัศมีแห่งความสงบที่แผ่ออกมาทำให้นางสุชาดาเข้าใจผิดคิดว่าชายหนุ่มตรงหน้าคือรุกขเทวดาจำแรงกายมารับของถวายนางรีบคุกเข่าลงด้วยความศรัทธาคลานเข้าไปใกล้และน้อมถวายถาดทองคำนั้นให้แก่พระองค์ด้วยมือของนางเองสิทธัตถะลืมตาขึ้นและรับถาดทองคำนั้นไว้ด้วยความเมตตาโดยไม่เอ่ยคำปฏิเสธหรืออธิบายสิ่งใดนางสุชาดาก้มกราบแทบเท้าและเดินหันหลังกลับไปโดยทิ้งถาดทองคำล้ำค่าราคาแพงลิ่วไว้ให้โดยไม่รู้สึกเสียดายมหาบุรุษถือถาดทองคำลุกขึ้นยืนก้าวเดินมุ่งหน้าไปยังริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชราที่มีน้ำใสเย็นไหลผ่านเขาลงไปส่งน้ำชำระล้างร่างกายที่เต็มไปด้วยคราบเหงื่อใครและความหมองคล้ำจากการทรมานตัวเองมาอย่างยาวนานสายน้ำเนรัญชราช่วยพัดพาเอาความเหนื่อยล้าทางกายให้ไหลหลุดพ้นไปจนหมดสิ้นจากนั้นเขาขึ้นมาประทับนั่งบนผืนทรายสีขาวสะอาดและปั้นข้าวมัทุปายาตในถาดออกเป็นก้อนขนาดพอดีคำได้49ก้อนเขาหยิบก้อนข้าวขึ้นมากลืนกินลงไปทีละก้อนทุกคำที่กลืนลงไปเปรียบเสมือนน้ำอมฤตที่เข้าไปหล่อเลี้ยงเซลล์ทุกส่วนพลังชีวิตที่เคยเหือดแห้งดุจใบไม้ร่วงบัดนี้ได้รับการฟื้นฟูอย่างน่าอัศจรรย์เลือดลมกลับมาสูบฉีดเต็มกำลังผิวพรรณที่เคยดำคล้ำและแตกแห้งค่อยๆสมานตัวและแปรเปลี่ยนเป็นสีทองสุกสว่างดุจดั่งดวงจันทร์ในคืนวันเพ็ญร่างกายของมหาบุรุษกลับมาสมบูรณ์แบบแข็งแกร่งและเปี่ยมไปด้วยพลังชีวิตสูงสุดอีกครั้งการฟื้นฟูร่างกายครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อการเสวยสุขแต่เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับสงครามภายในจิตใจสมรภูมิรบที่แท้จริงกำลังจะปะทุขึ้นอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าเมื่อดวงอาทิตย์ตกดินเมื่อเสวยข้าวมัทุปายาตจนหมดสิ้นสิทธัตถะหยิบถาดทองคำที่ว่างเปล่าขึ้นมาถือไว้และเดินตรงไปยังริมกระแสน้ำเขาจ้องมองผิวน้ำที่กำลังไหลเชี่ยวกรากไปตามกฎของธรรมชาติด้วยสายตาที่เด็ดเดี่ยวปราศจากความลังเลใจมหาบุรุษหลับตาลงรวบรวมพลังแห่งบุญบารมีทั้งหมดแล้วเปล่งวาจาตั้งสัจจะอธิษฐานอันแรงกล้าสะเทือน3โลกหากเราจะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวันนี้ขอให้ถาดทองคำใบนี้จงลอยทวนกระแสน้ำขึ้นไปเถิดสิ้นคำอธิษฐานเขาปล่อยมือและวางถาดทองคำลงบนผิวน้ำอย่างแผ่วเบาปาฏิหาริย์บังเกิดในเสี้ยววินาทีถาดทองคำแทนที่จะลอยตามน้ำกลับพุ่งทะยานทวนกระแสน้ำอันเชี่ยวกราดขึ้นไปเบื้องบนมันลอยทวนน้ำไปไกลถึง80ศอกก่อนที่จะหมุนวนและจมดิ่งลงสู่ก้นบึ้งของบาดาลอันมืดมิดถาดใบนั้นดำดิ่งลงไปกระทบกับถาดทองคำของอดีตพระพุทธเจ้า3พระองค์ที่เคยมาตรัสรู้ก่อนหน้านี้เสียงกระทบกันของถาดทองคำดังกริกสนั่นหวั่นไหวก้องกังวานไปปลุกพญากาลนาคราชผู้หลับไหลใต้บาดาลให้สะดุ้งตื่นพญานาคราชรับรู้ได้ในทันทีว่าศาสดาเอกองค์ใหม่ผู้ที่จะมาดับทุกข์ให้แก่สรรพสัตว์
กำลังจะบังเกิดขึ้นแล้วบนโลกใบนี้ ร่างกายที่เกือบแตกสลายจากการทรมานอย่างผิดวิธี ได้รับการเยียวยาด้วยทางสายกลาง และการเติมเต็มพลังชีวิต ถาดทองคำที่ลอยทวนกระแสน้ำคือสัญลักษณ์แห่งการยืนยันว่า บัดนี้ มหาบุรุษพร้อมแล้วที่จะก้าวขึ้นสู่การเป็นผู้รู้แจ้งคำถามคือ เมื่อร่างกายแข็งแกร่งเต็มที่ และชะตากรรมถูกยืนยันศึกสุดท้ายก่อนรุ่งอรุณจะโหดร้ายเพียงใด เมื่อจอมมารผู้ปกครองโลกียวิสัยรู้ข่าว กองทัพปีศาจนับล้านจึงถูกส่งมาเพื่อบทขยี้ชายเพียงคนเดียว เตรียมพบกับตอนต่อไปศึกพระยามารและพระแม่ธรณี เมื่อบุรุษผู้นั่งอยู่เพียงลำพังด้วยมือเปล่า จะเอาชีวิตรอดจากหาฝนอาวุธมรณะที่พุ่งเข้าใส่ได้อย่างไร กดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อร่วมเป็นพยานในสมรภูมิสถานจักรวาลห้ามพลาดเด็ดขาด